So welcome back from the break. We have a little bit longer one, which is ก็นับเบรกนานนะครับเนี่ย my fault. เป็นความผิดของอาจารย์เองผู้นำจะรับผิดเพราะอาจารย์เองก็ไปนั่งตรงนั้นตั้งนาน I was having a wonderful conversation with Pastor Manunga. อาจารย์ก็คุยแต่มันไม่หวานเลยเอาใส่ So อาจารย์ก็ไปเอาน้ำตาลใส่ So in terms of leadership skills, we learned about seeing the future. ในฐานะเป็นผู้นำเราเรียนรู้เกี่ยวกับการรู้จักมองให้เห็นอนาคตข้างหน้า engaging and developing people, มีส่วนร่วมนะครับแล้วก็มีส่วนพัฒนาทีมของเรา and then what was the next one? อันต่อไปคืออะไรครับ Yesterday, the last point. เมื่อวาน Reinventing continuously. ปรับเปลี่ยนนะครับตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับจำได้ไหม And this morning we talked about valuing results and relationships. เช้าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการให้คุณค่าแก่นะครับกับงานแล้วก็กับความสัมพันธ์ And embodying the values. แล้วก็นะครับดำเนินชีวิต นะครับมีชีวิตอยู่ตามนะครับคุณค่านั้นๆ So now we're going to shift gears. ตอนนี้เราจะนะครับมาเปลี่ยนเกียร์นะไปสู่อีกระดับหนึ่ง And we're going to talk about developing other leaders through mentoring. เราจะมาพูดถึงการนะครับพัฒนาทีมงานของเรานะครับโดยผ่านการนะครับสร้างชีวิต So for the rest of the day, we'll be talking about mentoring, which was the subject of my book. ซึ่งนะครับในตลอดเวลาที่เหลือทั้งวันนี้จะมีการพูดถึงเรื่องของการเสริมสร้างชีวิตนะครับฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือที่อาจารย์เขียนนะ And so it will be a short version of what I taught in a 3-day seminar last year. ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่อาจารย์สอนนะวิชานะครับสาวกสัมพันธ์เมื่อปีที่แล้วที่นี่นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าเวลามีไม่เยอะนะครับ So some of you were able to pick up the book yesterday. เมื่อวานนี้อาจารย์มีหนังสือภาษาอังกฤษนะชื่อรับใช้นะครับบทรับใช้ไปข้างหน้าเนี่ยครับ15 เล่มแป๊บเดียวนะครับเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดเลย best seller yesterday หนังสือที่ขายดีที่สุดเลยนะครับภายในเวลาไม่ถึง10 นาที15 เล่มขายออกนะฮะ Amazon สู้ไม่ได้ I couldn't believe it. อาจารย์ไม่อยากเชื่อเลยนะครับไปวางขายที่ศรีลังกาไม่มีใครซื้อเลยมาเป็นไรซื้อไปหมดเลยนะเอาใจอาจารย์จะอ่านไม่ออก I think maybe the price was too low. อาจารย์บอกว่าสงสัยราคาถูกไปไหมขาย200ดังนั้นเมื่อวานนี้ใครเอาไปแล้วมาเพิ่มอีก100คนละ100เป็นตัว If we would have raised the price a little bit, we could have had more money for the school. จริงๆแล้วถ้ารู้ว่าขายเร็วขนาดนี้นะจะไม่ขายเล่มละ200จะขายเล่มละ500นะโรงเรียนจะได้มีเงินสร้างลิฟต์เร็วๆ But you're generous, you will help the school anyway. ไม่เป็นไรนะแม้ว่าจะขายหนังสือให้ท่านถูกแต่ทุกคนเนี่ยยินดีจะสนับสนุนโรงเรียนของเราอยู่แล้วเองเป็นไหม Okay, 2 questions. 2 คำถาม If you think about this and maybe later on we can have a chance to discuss it. If we have time, we'll see how it goes. Who helped you get to where you are today in your ministry journey, and how did they help you? คำถามที่ 1ใครมีส่วนช่วยให้เรามีชีวิตมานะครับจนถึงในการรับใช้เนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วพวกเขาช่วยเราอย่างไงลองคิดดูฮะ And then the second question, how are you providing help to someone to go forward in their ministry journey? ประการที่ 2เราจะช่วยให้คนอื่นนะครับก้าวหน้าต่อไปในงานรับใช้ของเขาได้อย่างไร
มือนที่เราเคยถูกช่วยมา So keep those two questions in your mind as we go through the rest of this day. ก็ตลอดทั้งวันนี้ขอให้สองคำถามนี้อยู่ในความคิดของเราในขณะที่เราเรียนเรื่องของการสร้างชีวิตนะครับฝ่ายวิญญาณนะครับใครช่วยให้เรามาถึงณเวลานี้ของงานรับใช้พระเจ้าของเราแล้วก็เขาช่วยเราอย่างไรบ้างสองเราจะเตรียมชีวิตเราจะช่วยคนอื่นนะให้ไปถึงก้าวหน้าต่อไปในงานรับใช้ได้อย่างไร Now, in the English-speaking world, most people know what the word mentor is. ในประเทศนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยคนพูดภาษาอังกฤษเป็นเนี่ยเขาจะรู้จักคำว่า mentor นะครับคำนี้ภาษาไทยแปลว่าการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณอันนี้จะอธิบายนิดหนึ่งว่าไม่ใช่พี่เลี้ยงผู้เชื่อใหม่นะพี่เลี้ยงที่โตแล้วอ่ะผู้รับใช้เป็นพี่เลี้ยงผู้รับใช้ But when I go to other countries, ในภาษาอังกฤษเขารู้จักคำว่า mentor ดีแต่ว่าเมื่อไปต่างประเทศซึ่งไม่ใช่ภาษาอังกฤษ the translators have a huge problem to translate the word mentor. ก็คำว่า mentor เนี่ยนะในแต่ละประเทศซึ่งไม่ใช่ภาษาอังกฤษก็มีการแปลที่ต่างกันไปแล้วก็รู้สึกว่าจะยากลำบากในการที่จะได้ความหมายที่แท้จริงของว่า mentor We've translated the book already into Tamil. ในหนังสืออาจารย์เนี่ยที่ขายพวกเราเมื่อวานแปลเป็นภาษาทมิฬนะครับของศรีลังกาไปแล้ว But we haven't printed it yet. แต่ว่าแปลเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้พิมพ์ออกมาจำหน่าย They are still researching if the word they have used for mentor is the right one. เขาก็ยังยึกยักอยู่นิดหน่อยเราพยายามจะตรวจสอบคำว่า mentor ที่เขาแปลเป็นภาษาทมิฬเนี่ยมันแปลได้ดีหรือยังนะครับถึงยังไม่กล้าพิมพ์ออกมา So I have told them, don't worry about the meaning of the word mentor. อาจารย์ก็เลยหนุนใจเขาว่าไม่ต้องไปกังวลนะเกี่ยวกับความหมายที่คุณแปลออกมานะครับจากคำว่า mentor Because mentor is not even an English word. เพราะว่า mentor เนี่ยมันไม่ใช่คำที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะมันเป็นคำมาจากภาษาอื่น It's the name of a Greek person many years ago. คำว่า mentor เนี่ยซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะเวลานี้แปลว่าพี่เลี้ยงแต่มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันเป็นชื่อของผู้ชายชาวกรีกคนหนึ่งนะครับเป็นหลายพันปีมาแล้ว There was a king. นานมาแล้วนะครับก่อนพระเยซูเกิดมีกษัตริย์ His name was Odysseus. คนหนึ่งนะครับนามของเขาคือ Odysseus And he had a son named Telemachus. เนี่ยครับรถฮอนด้านี้รุ่นนี้นะครับ Odysseus นะครับแล้วก็กษัตริย์คนนี้มีลูกชาย And he had to go off to fight battles in a war. กษัตริย์ก็จะต้องออกไปสู้รบทัพจับศึก And so he told his trusted servant, whose name was Mentor, กษัตริย์คนนี้ก็เลยบอกคนใช้นะครับที่เขาไว้ใจเนี่ยซึ่งชื่อว่า mentor please be a guide and a tutor for my son. ซึ่งเป็นชาวกรีกเนี่ยบอกว่าคุณช่วยแนะนำอบรมสั่งสอนลูกชายของผมเนี่ย And so the story of Mentor and Telemachus and Odysseus has been told many times. เพราะนั้นชื่อของ mentor นะครับแล้วก็ลูกเขาชื่อ Telemachus นะครับแล้วก็กษัตริย์ที่ชื่อ Odysseus เนี่ยจึงถูกพูดอยู่สม่ำเสมอ And so the activity that Mentor was doing now became a verb in the English language. ดังนั้นกิจกรรมที่ผู้ชายที่ชื่อ mentor เนี่ยคนใช้คนนี้ที่ทำกับลูกของกษัตริย์ Odysseus เนี่ยก็กลายมาเป็นคำในภาษาอังกฤษ So younger people come to older people and say, will you mentor me? ดังนั้นเขาก็เลยบอกนะคนที่หนุ่มกว่าก็จะไปถามคนที่อายุเยอะกว่าว่าคุณช่วยเมนเทอร์ผมได้ไหมเอาชื่อคนเมนเทอร์เนี่ย Or will คุณช่วยสร้างผมได้ไหม a mentor to me? หรือคุณช่วยเป็นเมนเทอร์ของคนนั้นน่ะแบบนั้นน่ะมันเป็นเมนเทอร์ผมได้ไหมคือยืมชื่อเขามาเลยนะมันเป็นผู้สร้างชีวิตผมได้ไหมสอนผมอะไรเงี้ย So I told the people in Sri Lanka, I said, just use mentor. ดังนั้นผมก็อาจารย์ก็ได้บอกคนที่ศรีลังกาว่าถ้าหาคำแปลที่ดีกว่านี้ไม่ได้ก็ใส่เข้าไปเลยเมนเทอร์อย่าไปใส่เมนทอนแล้วกันเพราะเมนทอนมันเป็นยาอม So, but they felt they had to find
the correct แต่ term. เขาก็บอกว่าโอ้โหอุตส่าห์แปลทุกคำเป็นภาษาคัมภีร์แล้วเหลือคำเดียวแปลไม่ได้จะไม่ได้ยังไงก็เลยหากันอยู่หามาก็ยังไม่ได้ยังหากันอยู่ครับ So let's talk a little bit about a basic definition of mentoring. ฉะนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของนะครับพื้นฐานนะครับพื้นฐานที่สุดของการนะครับสร้างชีวิตหรือว่าการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณ It's not complicated. มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยในการที่จะสร้างชีวิตของคนอื่นที่เรียก It's ตัวฝ่าย actually วิญญาณ a very familiar activity in every culture. มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับในกิจกรรมของทุกๆวัฒนธรรมของคนในโลกนี้ It's when a more experienced person guides a less experienced person towards knowledge and skills that they need for their life and work. Mentoring หรือการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณการสร้างชีวิตนี่ก็คือนะครับเมื่อนะครับการสร้างชีวิตจะเกิดขึ้นก็เมื่อคนที่มีประสบการณ์มากกว่าได้นำนะแล้วก็ได้แนะนำคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าเนี่ยให้เติบโตขึ้นในความรู้ความทักษะความชำนาญความสามารถเพื่อคนนั้นน่ะจะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในชีวิตและในหน้าที่การงานของเขา And so what we want to talk about how that can be used in helping develop leaders in the church. แล้วเราก็จากตรงนี้เราก็พยายามเอาคำนี้มาเพื่อจะเอามาใช้ประโยชน์ของคริสเตียนว่านะครับเราจะช่วยให้คนอื่นๆได้เติบโตขึ้นมีความรู้มากขึ้นมีความทักษะความชำนาญความสามารถมากขึ้นเพื่อเขาจะสามารถรับใช้พระเจ้าได้ดีกว่าได้อย่างไรนี่คือไอเดียของคำว่าการเป็นพี่เลี้ยงหรือ mentoring. Now most of us have had some kind of experience of mentoring. แต่พวกเราในที่นี้แน่ใจว่าหลายคนนะคงจะเคยมีนะครับได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชีวิตของเรามาแล้ว Either you have helped, you guided someone, or someone has guided you. ไม่ว่าเราซึ่งเป็นพี่เลี้ยงจะได้ช่วยคนอื่นให้โตขึ้นหรือคนอื่นซึ่งเป็นพี่เลี้ยงเราช่วยให้เราได้โตขึ้น And so I would call that a mentoring activity. การกระทำอย่างนั้นการที่คนหนึ่งสอนคนหนึ่งคนหนึ่งเรียนรู้จากคนหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่านะการสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณ It happens without a plan, just through life, those things happen. มันก็อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่มีรูปแบบอะไรเลยนะก็เป็นการสร้างชีวิตนะหนึ่งต่อหนึ่งติดตามอาจารย์ไปหรือเราติดตามเขาก็ติดตามเราไปก็สร้างกันไปตามธรรมชาติ And it's a very good thing. We all need people who do mentor us, and we need to mentor people even without a plan. It's good. แล้วนั่นมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าไม่ว่าเราจะติดตามใครสักคนหนึ่งที่สร้างชีวิตเราหรือใครสักคนหนึ่งติดตามเราสร้างชีวิตเขานะครับการสร้างชีวิตเป็นสิ่งที่ดี But we want to focus today not only on the mentoring activities that happen here and there, but we want to see how can we develop a good, intentional mentoring relationship. ก็การสร้างนะครับการมีกิจกรรมในการเสริมสร้างชีวิตก็เป็นสิ่งที่ดีแต่วันนี้ที่เราจะโฟกัสแล้วก็เอาจดจ่อก็คือว่าเราจะสามารถที่จะคิดและสร้างนะครับรูปแบบของการสร้างชีวิตที่มันเป็นระบบนะครับที่มันมีกฎเกณฑ์และสร้างชีวิตสร้างความสัมพันธ์ให้มันเป็นรูปแบบเนี่ยที่ดีได้อย่างไร Where the mentor knows that they have a regular connection with the mentee. มันไม่ใช่ว่าว่างก็สร้างไม่ว่างก็สร้างไม่ว่างก็ไม่ต้องสร้างไม่ใช่แต่อาจารย์กำลังพูดถึงว่าเรากำลังมาทำให้เรื่องการสร้างชีวิตเนี่ยมันเป็นระบบอย่างชัดเจนที่พี่เลี้ยงจัดเวลาเฉพาะเจาะจงให้กับน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงก็จัดเวลาเฉพาะสำหรับพี่เลี้ยงเป็นการสร้างแบบเป็นรูปแบบนี้ Okay. So we're making a difference in our minds between a mentoring activity that just happens without a plan, and the mentoring relationship, which is a focused, ongoing relationship. คืออาจารย์เราพูดถึง2 อันที่1นี่ก็คือสร้างแบบนะไม่มีรูปแบบที่เราเคยถูกสร้างมาว่างก็สร้างไม่ว่างก็ไม่ต้องสร้างอันนี้ที่1เนี่ยอาจารย์ไม่พูดถึงอันนี้ซึ่งมันก็ดีแต่อาจารย์กำลังพูดถึงที่2คือ mentoring relationship เนี่ยเป็นการสร้างแบบกำหนดรูปแบบชัดเจนมีเวลาเจาะจงมีข้อตกลงที่ชัดเจนระหว่างพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยงเนี่ยอันนี้อาจารย์กำลังจะเรียนอันที่2นี้ Now before we
continue, I want to talk a little bit about the difference or the relationship of formal ministry training like you would have at TPS and ministry mentoring relationships. ก่อนที่จะไปลึกต่อไปอาจารย์ก็อยากมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง2อันนี้ก็คือฝั่งซ้าย formal ministry training ก็คือการสร้างการอบรมสั่งสอนแบบเป็นระบบนะตามหลักสูตรเหมือนที่พระคริสตจักรเป็นพระกำลังสอนเนี่ยเราเรียกว่า formal ministry training ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ministry mentoring relationship เนี่ยเป็นการสร้างชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมีรูปแบบแต่ไม่ออกมาในเชิงวิชาการมากนะแต่มันมีขั้นตอนของมันอยู่ Both are needed. ไม่ใช่บอกว่ามีพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงสร้างอย่างดีแล้วไม่ต้องมาเรียนโรงเรียนว่าพี่ไม่ใช่นะทั้งสองอันดี A person comes to Bible college or seminary คนมาในโรงเรียนพระคัมภีร์นะฮะ and they learn many different things. ก็เรียนความรู้มากมายนะครับหลายอย่างในโรงเรียนแห่งนี้ And much of it, some of it is practical, but most of it is theoretical. คือแม้ว่าเราจะเรียนวิชาในเรื่องของการแบบไม่ค่อยวิชาการมากแต่มันก็ยังออกมาในเรื่องของการเรียนการสอนในชั้นเรียนอยู่ดี So what I found is some of the people who graduate from Bible college and seminary, when they get out into ministry, they don't know how to take the knowledge and apply it in the ministry situation. อาจารย์สังเกตว่าหลายคนที่จบเรียนพระคัมภีร์ไปเนี่ยนะครับบางคนไม่สามารถที่จะนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์แล้วก็ใช้นะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจริงในคริสตจักรที่พวกเขารับผิดชอบ So they will call up an experienced pastor นะครับพวกเขาก็เลยหลายครั้งก็ต้องไปถามอาจารย์ที่รู้มากกว่า and say, so I'm in this situation, how do I do this? I didn't learn this in Bible college. พอไปถึงสถานการณ์บางอย่างเนี่ยบอกว่าอาจารย์ผมจะทำยังไงดีเพราะว่าไอเหตุการณ์นี้มันที่เรียนไปในคอร์สเขาไม่สอน บางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ถูกสอนก็เลยไม่รู้ทำยังไง And so the pastor will give the advice and ask some questions and have the conversation. ผู้รับใช้ที่อายุมากกว่าเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะลงมาแล้วก็แนะนำโดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะใช้ความรู้อะไรที่ผ่านมาสอนคนนั้นน่ะในเรื่องที่เขาไม่รู้นะให้กับเขา This was a mentoring. เนี่ยอันเนี้ยที่เราเรียกว่าการสร้างชีวิตการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณให้กับคนนั้น That help the situation in the moment. คือการไปช่วยคนนั้นให้นะครับสามารถผ่านพ้นสถานการณ์นั้นๆเฉพาะหน้าตรงนั้นไปได้อย่างนี้เราเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยง And so when the young person in ministry says, do you have time to help me from time to time? Is it okay if I call you? เขาบอกว่าในเอกสารการอย่างนี้ว่าคนที่อายุผู้รับใช้ที่ประสบการณ์น้อยกว่าไปพูดกับผู้ใช้ประสบการณ์เยอะกว่าว่าอาจารย์ขอใช้เวลากับผมหน่อยได้ไหมนะเพื่อผมจะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากอาจารย์ไม่ได้เรียนพระคัมภีร์นะเรียนทักษะเรียนชีวิตเรียนอะไรอย่างเงี้ย Now you have a mentoring relation. ถ้าคนนั้นบอกโอเคได้นะก็จะเกิดกระบวนการของการเสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เราเรียกว่าเป็นเรียน So this is the connection between formal training and mentoring relationships. ก็จะมีความสัมพันธ์กันระหว่างนะครับการเรียนในพระคัมภีร์กับการนะครับเรียนโดยผ่านประสบการณ์ของผู้ที่มีความรู้มากกว่า So we're going to go over 5 general points with some specific best practices. เดี๋ยวเราจะไปดู5ประการนะครับที่เป็น5ประการที่สำคัญของการที่จะเตรียมชีวิตของเราให้กลายเป็นนะครับพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณนะครับที่ดีได้อย่างไร And so the first point is prepare yourself. ประการแรกก็คือเราจะต้องเตรียมชีวิตของเรานะครับ Becoming an excellent mentor. How can you become a good mentor? เราจะเป็นพี่เลี้ยงที่ดีได้อย่างไร So we start by getting a full definition of Christian ministry mentor. เราก็ต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งนี้ซะก่อนว่าต้องมีความเข้าใจอย่างท่องแท้เกี่ยวกับความหมายของการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณนะครับในบริบทของคริสเตียน I've given you a brief idea, a short idea, but now I'm going to expand it. เมื่อสักครู่นี้พูดแล้วนะครับว่าผู้รับใช้ที่ประสบการณ์เยอะกว่า
สอนผู้รับใช้เป็นตัวกลางน้อยกว่าแต่ตอนนี้อาจารย์จะลงรายละเอียดนะคือนะครับการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณในการรับใช้เนี่ยคืออะไร So a Christian mentoring Christian ministry mentoring is a formational learning activity นะการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายการเสริมสร้างที่ฝ่ายวิญญาณเพื่อการรับใช้นี่ก็คือนะครับก็คือการเรียนรู้นะครับแบบเป็นอย่างเป็นรูปแบบนะครับกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นรูปแบบ in the context of a relationship built on mutual trust ในบริบทการเรียนรู้อย่างเป็นรูปแบบนะครับในบริบทของนะความสัมพันธ์ที่ถูกสร้างขึ้นนะและความไว้เนื้อเชื่อใจกันทั้งสองฝ่าย by which the mentor guides the spiritual growth and ministry development of the mentee โดยที่พี่เลี้ยงนะครับก็จะนำคนที่เขาสร้างนี่ให้เติบโตขึ้นในชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับและพัฒนาช่วยพัฒนาการในเรื่องของชีวิตแห่งการรับใช้ของน้องเลี้ยง in cooperation with the Holy Spirit นะครับแล้วร่วมกับความช่วยเหลือนะครับร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ along critical growth pathways toward Christian maturity, ministry wisdom, and discernment for effective ministry engagement. ครับแล้วก็บนนะครับเส้นทางในการเติบโตที่นะครับสำคัญนะครับเพื่อจะมุ่งไปสู่นะครับการเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณและการเติบโตขึ้นในสติปัญญาในการรับใช้นะครับและในการความรอบรู้ทุกอย่างเพื่อนะครับบรรลุถึงนะครับการรับใช้พระเจ้าที่มีประสิทธิภาพสูงสุดประมาณนี้เราไม่ต้องเขียนตามผมนะสรุปแล้วเขียนตามที่เราเข้าใจนะจะเขียนทันถ้าเขียนตามเราพูดไม่ทัน No, I know that might make you tired to read such a long sentence. อาจารย์บอกว่าทำให้ล่ามเหนื่อยมากก็ต้องอ่านแล้วก็แปลเป็นภาษาทมิฬนะ But we will go point by point now. หลายคนก็อาจจะเขียนนะครับรู้สึกอย่างเดียวอาจารย์จะช้าลงนะ It's a formational learning activity. มันเป็นการเรียนรู้นะครับอย่างเป็นรูปแบบ We say learning because the focus is on the learner. เราพูดถึงการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณเป็นเพียงว่าเป็นการเรียนรู้เพราะว่านะครับความสำคัญเนี่ยเราให้ความสำคัญที่ผู้เรียนรู้ The mentoring relationship is not about the mentor, but about the learner, the mentee. ดังนั้นการเสริมสร้างฝ่ายวิญญาณหรือการเป็นเพียงฝ่ายวิญญาณเนี่ยต้องเข้าใจว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ผู้สอนนะผู้เลี้ยงแต่อยู่ที่ผู้เรียนนะคนที่เราจะสร้างว่าเขาอยากจะเรียนอะไรเขาควรเรียนอะไร We say it's a formational learning activity because it forms and gives shape to the life and ministry and character of the mentee. เราพูดถึง formational learning นะครับเพราะว่าในการเรียนรู้ในการสอนพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยมีจุดมุ่งหมายจุดประสงค์ในการสร้างชีวิตนะครับสร้างชีวิตให้มันดีขึ้นกว่าเดิม It adds value to the mentee. ก็เป็นการเพิ่มคุณค่าให้คุณค่าให้กับนะครับผู้ที่จะเรียนรู้ We talked a couple of days ago about the servant leader needs to think others first and add value. เราได้คุยกันนะครับใน2 วันที่ผ่านมาว่าผู้รับใช้นะครับแบบที่รับใช้คนอื่นเนี่ยจะเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนและให้เห็นคุณค่าในชีวิตของคนนั้นที่เรากำลังสร้าง If you don't have the heart of a servant leader, it will be difficult for you to be a good mentor. ถ้าเราซึ่งเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยไม่มีหัวใจที่จะเห็นคุณค่าเห็นค่าในชีวิตคนอื่นเนี่ยเราก็อาจจะไม่เหมาะในการที่จะเป็นพี่เลี้ยงเขา Now you can be a mentor, but maybe you won't be the best kind of mentor. เราก็อาจจะเป็นพี่เลี้ยงได้แต่ยังไม่น่าจะสามารถเป็นพี่เลี้ยงอย่างที่นะครับอาจารย์พูดถึงตรงนี้ได้ And we talk about a relationship built on mutual trust. เราก็ยังมีการพูดถึงนะครับความสัมพันธ์ที่ถูกสร้างขึ้น
บนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ It's an ongoing relationship that both parties understand. พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยสุดท้ายแล้วจะไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของการนะครับไว้วางใจในซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์แบบนั้น Sometimes younger pastors have come to me and said, "Oh yes, I was watching God TV, and Joel Osteen is my mentor." Joel Osteen? Is that? บางคนบอกว่าผมมีพี่เลี้ยงแล้วผมดูทีวีนะครับอาจารย์คนหนึ่งที่โจออสตินเนี่ยเขาเป็นเพี้ยนหน่อยนะครับแต่ดังมากดังเยอะเป็นพี่เลี้ยงผมดูทีวีเขาเลี้ยงผมตลอดอ่านทีวี So I asked him, "So you know Joel Osteen?" อาจารย์ถามโอ้คุณรู้จักโจออสตินเหรอ "Oh yeah, I see him on TV." ใช่ผมดูทีวีเห็นเขาตลอด Then I asked, "Does he know you?" แล้วถามว่าแล้วโจออสตินรู้จักคุณไหม No. He's a busy guy. เขาเคยรู้แต่ผมไม่รู้นะเขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้จักผม So that's not a mentoring relationship. นี่ไม่ใช่การเลี้ยงนะครับเลี้ยงดูแบบนี้ไม่มีในโลกและคนที่อยู่บ้านดูทีวีไม่โกรธเนี่ยนั่นไม่ถูกต้อง Both the mentor and the mentee need to know each other, and they need to know that there's an ongoing relationship of guiding the mentor, guiding the mentee. พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยต้องรู้จักซึ่งกันและกันบนพื้นฐานของการไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็ร่วมชีวิตใช้ชีวิตด้วยกันบนกระบวนการของการสร้างชีวิตเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่เลี้ยงจากทีวีอย่างนี้ไม่ได้ And this relationship is a relationship where both can share thoughts freely. ในความสัมพันธ์แบบนี้พี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเนี่ยนะครับจะเป็นการทั้งสองฝ่ายเนี่ยครับก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกับซึ่งกันและกันได้ให้กับกันและกันได้เราฟังความคิดเห็นของคนที่เราสร้างก็ฟังคิดเห็นจากเราไม่ใช่มานั่งคนที่สอนอย่างเดียวคนที่นั่นก็ฟังอย่างเดียวไม่ใช่ Confidential matters can be shared without fear. ก็ความลับหรือสิ่งที่เป็นอะไรที่เราไม่กล้าเปิดเผยกับคนอื่นเราสามารถคุยกับพี่เลี้ยงของเราน้องเลี้ยงเราได้เลยครับแต่ความสัมพันธ์นี้พัฒนาดีThe mentor guides the development of the mentee. เพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงเนี่ยจึงเป็นผู้ที่นำให้เกิดการพัฒนาการนะครับที่ดีขึ้นในชีวิตของน้องเลี้ยง What that means is the mentee owns or takes ownership for his or her own learning experience. ดังนั้นน้องเลี้ยงเนี่ยก็จะได้รับการเสริมสร้างนะครับให้เขาเข้าใจนะครับกระบวนการในการสร้างพัฒนาการแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยเราก็จะได้รับเข้ามาเป็นของเขาเอง So in a classroom, the teacher sets the curriculum or the school sets the curriculum. ถ้าเป็นการสอนในโรงเรียนที่มีหลักสูตรเนี่ยครูหรืออาจารย์เนี่ยจะกำหนดนะครับบทเรียนกำหนดหลักสูตรทุกอย่างไว้เลย So these are the standards that the school sets, and everybody has to learn it. They have to pass the exam. ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเรียนแบบเดียวกันหมดเลยนะก็มาทำตามเงื่อนไขของการเรียนทั้งหมดแล้วก็ต้องสอบให้ผ่านแล้วก็ถึงจะผ่านคอร์สนี้ But in the mentoring relationship, แต่ในความสัมพันธ์หรือการเรียนรู้แบบพี่เลี้ยงกับน้องเลี้ยงเนี่ย the mentee goes to the mentor and says, "I need to learn this." ผู้เรียนเนี่ยสามารถกำหนดได้ไปบอกพี่เลี้ยงว่าเขาอยากเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วยสอนเขาหน่อยได้ไหม Now the mentor might say, "Good, that's a good thing. You need to learn, but maybe you also need to learn this, something else." เฮ้ยพี่เลี้ยงก็จะตอบว่าได้เรียนแบบนี้ได้แต่คุณจะเรียนอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนอันนี้ก่อนคุณต้องเรียนอันนี้ด้วยนะอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ถูกกำหนดเหมือนชั้นเรียนใช่ไหมเราพยายามแยกให้เห็น But there's a negotiation, but at the end the mentee owns. This is I have to learn this. สุดท้ายแล้วเนี่ยคุยไปคุยมาสุดท้ายแล้วผู้ที่นะครับเป็นผู้กำหนดการเรียนว่าอยากจะเรียนอะไรก็คือน้องเลี้ยง The mentor doesn't chase the mentee. Did you learn this? Did you learn this? พี่เลี้ยงจะไม่บอกว่าคุณเรียนนี่ไปยังคุณเรียนนี่ไปยังมาชี้นี้ไม่ใช่ในการพูดคุยถกกันแล้วสุดท้ายแล้วคนที่เป็นน้องเลี้ยงเนี่ยจะเป็นผู้กำหนดเป็นเจ้าของสิ่งที่นะเขาจะถูกสอน I love the illustration in the Old Testament.
อาจารย์ชอบตัวอย่างของการเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงนั้นในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์เดิม Elisha was the assistant of Elijah. อันนี้พูดมาจะงงนะเอลิชาเอลิชาเนี่ยเป็นผู้ช่วยของเอลียา And so we can say there was something of a mentoring relationship. แล้วเมื่อเราอ่านมีเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างการสร้างชีวิตกันอยู่ระหว่างสองคนนี้ And Elisha came to understand, probably discerned by the Spirit, that Elijah would be taken from him. ก็ไอ้ยาเอลิชาเนี่ยมาถึงจุดที่เขาเข้าใจว่าวันหนึ่งนะเอลียาเนี่ยอาจารย์ตัวเนี่ยจะต้องไปกับเขา And so Elisha began to follow Elijah very closely. ดังนั้นเอลิชาก็เลยพยายามที่จะติดตามเอลียาอย่างใกล้ชิดตามอาจารย์คนอื่นไป And Elijah says, "You stay here. I'm going to go on ahead." นี่เอลิชาเอลียาบอกเอลิชาว่าอยู่นี่นะเดี๋ยวอาจารย์จะไปตรงนั้นก่อน And Elisha said, "No, I'm coming with you." เอลิชาบอกไม่ผมจะตามอาจารย์ไป 2 or 3 times this happened. นะครับแล้วก็เอลียาก็บอกอย่าไปเลยอยู่นี่แหละเอลิชาไม่ยอมว่าแม่อาจารย์ไปไหนผมจะตามอาจารย์ไปเลย Then Elijah said to Elisha, และเอลียาก็เลยพูดกับเอลิชาว่า "What do you want?" มันตามต้อยๆเนี่ยต้องการอะไร Elisha says, "I want a double portion of the Spirit, เอ of ลิ your ชา Spirit." บอกว่าอยากได้ฤทธิ์อำนาจเนี่ยนะการเจอเป็น2 เท่านะครับจากอาจารย์เนี่ย And Elijah said, "Okay, if you want this, you have to see when I am taken from เอ you." ลียาบอกได้ถ้าอยากได้การเจอ2 เท่าคอยดูดีๆเมื่ออาจารย์ถูกรับขึ้นไปนะขึ้นไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเนี่ยนั่นน่ะก็จะได้รับคอยสังเกตดี So Elisha continued to follow. ๆดังนั้นเอลิชาก็เลยติดตามเอลียาอย่างใกล้ชิด And he saw when the chariots of fire came and took Elijah. แล้วก็เห็นว่ารถม้าเพลิงเนี่ยมารับเอลียาขึ้นไปที่สวรรค์เอลิชาเห็น And he surely received the double portion of the power. แล้วเราก็รู้ว่าเอลิชาก็ได้รับการเจิม2 เท่าจริงๆนะครับของเอลียานะ But you see, Elisha had the right attitude of the mentee. ดังนั้น He went after it. เอลิชาเนี่ยมีความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชีวิตถ่ายทอดรับการสร้างเขาก็เลยไปแล้วก็รับฤทธิ์เดชนั้น The mentor should not have to chase the mentee. The mentee should go hard after the ดั mentor. งนั้นเราสังเกตว่าพี่เลี้ยงเนี่ยจะไม่ใช่เป็นผู้ที่กำหนดว่าเอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมนั่นไหมแต่น้องเลี้ยงเนี่ยจะเป็นผู้ที่แสวงหาการหาอยากรู้อยากได้นะก็เลยเหมือนเอลิชาเนี่ยที่ติดตามเลียจนได้การเจิมนั้น Now, of course, that needs to be done in a culturally appropriate way. Every culture might have a little bit of a different แต่ว่า kind of relationships between mentor and mentees. การสร้างชีวิตแบบนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนะลักษณะทางด้านวัฒนธรรมโครงสร้างทางวัฒนธรรมนะการธรรมเนียมปฏิบัติของแต่ละชาตินะแต่ละประเทศไป So the mentor guides the learning experience. ดังนั้นนะครับพี่เลี้ยงเนี่ยจะเป็นผู้นำแนะนำนะครับการเรียนรู้ให้กับน้องเลี้ยง And the mentee takes ownership of it. แต่ว่าน้องเลี้ยงเนี่ยจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของการเรียนรู้นั้นๆนะเพื่อประโยชน์ของตัวของเขาเอง And all of this is done because it's Christian ministry mentoring in cooperation with the Holy Spirit. สิ่งที่อาจารย์พูดว่าสร้างชีวิตเนี่ยถูกกระทำในบริบทของคริสเตียนภายใต้การนำแล้วก็การร่วมมือนะครับขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะในความสัมพันธ์นั้น Because both the mentor and the mentee are under God's authority. เพราะว่าพี่เลี้ยงและน้องเลี้ยงนั้นนะทั้ง2 คนก็อยู่ภายใต้นะครับสิทธิอำนาจของพ And ระเจ้า the Holy Spirit reveals the priorities of the kingdom of God and for the person's life. แล้วก็พระยามสื่อนั้นจะสำแดงให้เราเห็นถึงความสำคัญระดับแรกของเรื่องราวของแผ่นดินของพระเจ้าแล้วก็ชีวิตนะครับเป็นประสบการณ์ของคน Let me teach you the mentor's prayer.
อาจารย์อยากจะสอนเราให้รู้จักคำอธิษฐานของพี่เลี้ยง Father in heaven พระบิดาในสวรรค์ What are you doing in my mentee's life? สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับน้องเลี้ยงของข้าพระองค์ And what do you want, how do you want me to facilitate that? และพระองค์จะให้ข้าพระองค์ช่วยให้สิ่งที่พระองค์กระทำในชีวิตของน้องเลี้ยงเนี่ยนะครับให้มันดีขึ้นได้อย่างไร That's the mentor's prayer. คือคำอธิษฐานของพี่เลี้ยง We're not looking for our own ideas. We want to see what God is doing. ในบริบทของคริสเตียนเนี่ยเราไม่ได้พยายามจะสอนน้องเลี้ยงด้วยความคิดของเราแต่เราจะร่วมมือกับพระยามสุดซึ่งพระองค์จะสร้างคนนั้นอยู่แล้วและเราจะเสริมนะครับการสร้างของพระองค์นั้นอย่างไรนี่คือคำอธิษฐานของคนที่เป็นพี่เลี้ยง And we want to participate in that. และเราก็อยากจะมีส่วนนะครับในกระบวนการสร้างชีวิตนั้น So when we talk about critical growth pathways, นั้นเมื่อเราพูดถึงนะครับเส้นทางของการเติบโตนะที่สำคัญ those important things in which the mentee needs to grow. นะครับความจำเป็นเส้นทางของชีวิตที่เติบโตเนี่ยนะครับสิ่งก็คือสิ่งต่างๆที่มีความที่จำเป็นเพื่อจะทำให้น้องเลี้ยงของเราโตนะบนเส้นทางการสร้างนั้นทั้งหมด The beauty of a mentoring relationship ความสวยงามของความสัมพันธ์ระหว่างพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงก็คือ is that the mentor can custom design a learning program for the mentee. ก็คนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยจะพยายามออกแบบนะครับวิธีการเรียนรู้นะครับที่มันเหมาะสมนะที่มันดีที่มันเข้ากับลักษณะการเรียนรู้ของน้องเลี้ยง Because every person has unique learning needs. เพราะว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการในการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปและพิเศษแตกต่างกันไป Classroom learning is good because we get the general picture, we get the context, but the unique learning needs of every learner can be focused on in a mentoring relationship. การเรียนรู้ในระบบแบบห้องเรียนรวมเนี่ยก็ดีนะเพราะว่าเราก็เรียนรู้หลากหลายแต่ว่าการสอนนะครับการสอนแบบพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงมันจะมีลักษณะที่มันพิเศษอยู่เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง So there can be an agreement on what the focus will be and for how long. แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกับพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงคุยกันได้ว่าเราจะพบกันนานแค่ไหนนะจะเจอกันนานแค่ไหนจะสร้างชีวิตกันนานแค่ไหนคุยกันได้ตกลงกันได้ We'll talk a little bit about that later. เราจะคุยกันทีหลัง So and we're talking about life and ministry. So all areas of life and ministry are potential areas for growth and learning. เราพูดถึงการสร้างนะครับทั้งชีวิตแล้วก็ทั้งการรับใช้นะครับทั้งสองด้านนี้เราจะเติบโตขึ้นทั้งชีวิตและการรับใช้ในกระบวนการสร้างของพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง So when I was a missionary in Sri Lanka, เมื่ออาจารย์เป็นมิชชันนารีอยู่ที่ประเทศศรีลังกา there I was working with the Pentecostal Assemblies of Sri Lanka. ผมทำงานกับนะครับคณะ POC ที่ศรีลังกา And so we were, there was a young pastor, emerging leader, who was finding it difficult to work with other leaders. มีศิษย์บาลหนุ่มคนหนึ่งนะครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับการที่จะต้องทำงานร่วมกับศิษย์บาลคนอื่น He was working with one pastor, and that pastor said, "I can't work with you anymore," and he sent him to another pastor. ศิษย์บาลหนุ่มคนนั้นก็ทำงานกับศิษย์บาลอาวุโสของโบสถ์หนึ่งอาจารย์ที่โบสถ์นั้นบอกว่าผมดูคุณต่อไปไม่ไหวแล้วนะก็เลยส่งศิษย์บาลหนุ่มคนนั้นไปอีกโบสถ์หนึ่ง That also didn't work out very well. ก็ปรากฏว่าพอไปอยู่โบสถ์หนึ่งก็ไม่ค่อยมีคนสร้างชีวิตของศิษย์บาลหนุ่มคนนี้อีก So it became a matter for the committee. มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ต้องเอาเข้าไปนะครับอยู่ในการประชุม And so they all looked to me. They said, "Pastor Ader, will you work with this young man?" แล้วนะครับคนแถวนั้นทราบไม่ได้ก็เลยมาหาอาจารย์เรนเนอร์บอกอาจารย์เรนเนอร์ช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะศิษย์บาลศิษย์การหนุ่มคนนี้หน่อยได้ไหม I
I said, no, I don't want to. อาจารย์บอกว่าผมไม่อยากสร้างใครเลย If you Sri Lankans cannot handle your own Sri Lankan brother, how am I supposed to handle him as a foreigner? ถ้าคุณเนี่ยซึ่งเป็นศรีลังกาด้วยกันเองยังสอนคนศรีลังกาเองไม่ได้เนี่ยผมคนแคนาดาจะไปสอนอะไรก็ได้ล่ะอย่าให้ผมเป็นพี่เลี้ยงเลย So they said, okay, then we'll just put him out. บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะก็ปล่อยเขาไปตามมีตามเกิดแล้วกันถ้าไม่มีใครสร้างเขา And I said, just a minute. ผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึง I'm one of those guys that when the master comes and says, cut the tree down, no fruit, I say one more year. ผมก็คิดถึงชีวิตคนนั้นว่าโอ้โหจะไม่มีใครสร้างชีวิตคนนี้เลยเหรอไม่มีใครเอาเขาเลยเหรอคิดถึงนะเจ้าของสวนมาดูสวนนี้3 ปีแล้วยังไม่ออกผลโค่นทิ้งเสียแต่อาจารย์คิดถึงคนนั้นบอกว่าไม่ได้รออีกปีหนึ่งอาจารย์คิดถึงว่าเขาคุมมานั้น Then I said, okay, I'm going to make some rules. ก็อาจารย์ก็บอกว่าโอเคผมจะดูเขาก็ได้แต่ผมจะตั้งกฎบางอย่างขึ้นมา And my major concern was he was a poor pastor, financially poor. ก็ความห่วงใยของผมนะหลักเกี่ยวกับศิลปะคนนี้แหละที่เป็นคนสร้างบอกว่าเขายากจนมาก And as foreigners, we were sometimes seen as a little more wealthy. แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยเวลาคนอื่นคนเอเชียมองคนฝรั่งเนี่ยจะมาเล่าสู่ฝรั่งเนี่ยมีตังค์ So I said, I will only mentor him. I didn't use the word that time. I will only supervise him if we can take money off the table. ผมก็เลยบอกคนเหล่านั้นว่าผมจะเป็นพี่เลี้ยงของศิลปะคนนี้ก็ได้แต่ว่าไม่พูดถึงเรื่องเงินนะครับไม่เอาเรื่องเงินมาเป็นการเลี้ยงดูคือเลี้ยงอย่างอื่นได้ไม่เลี้ยงเงิน And the pastors, the committee said, yeah, whatever you need to do. แล้วก็กรรมการที่ดูแลนะครับผู้ใช้บอกได้อาจารย์ตามสบายเลยทำไงก็ได้ So I met with this young man. ผมก็เลยเจอศิลปะหนุ่มคนนี้ I said, so every Tuesday, 10 o'clock, you come to my office. ผมก็เลยบอกเขาว่าทุกๆนะครับวันอังคาร10 โมงมาที่ออฟฟิศผม And we will talk everything about your ministry and your life. We will cover all the areas. Whatever you want. เราก็จะคุยกันทุกเรื่องเลยในชีวิตของคุณทั้งหน้าที่การงานทั้งครอบครัวทั้งชีวิตส่วนตัวนะครับทุกอย่างเลยหรืออะไรก็ได้ที่คุณอยากคุย But I have one rule. แต่ผมมีกฎข้อหนึ่งคุณต้องจำไว้ You will not expect a single rupee from me. Why? You will not accept one rupee. You will not expect to receive any money from me. A single rupee Single rupee, yeah. rupee Or baht. ผมนึกว่าผมว่าปลีแต่ว่าผมจะให้คุณหมดทุกอย่างเลยแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องเงินนะอาจารย์จะไม่พูดถึงเรื่องเงินกับคุณนะไม่เรื่องเงินมาพูดในการสร้างชีวิต If you have financial needs, ถ้าคุณลำบากเรื่องเงินทอง you can talk about it. คุณบอกผมก็ได้ว่าอาจารย์ช่วงนี้ผมลำบากจังเลยเงินทองพูดได้ And I will pray with you ผมจะอธิษฐานกับคุณ and see what God does. และดูซิว่าพระเจ้าเนี่ยจะทำอะไรกับเงินที่คุณไม่มีนั่นน่ะ But we do not want to poison this relationship แต่อาจารย์ with money. ตั้งกฎดีไว้ว่าอย่าพูดถึงเรื่องเงินเพราะเราไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะมันมีการถูกเจือปนไปด้วยนะพิษร้ายแห่งเงินทอง And so we went like this for a couple of years. เราก็เลยดำเนินด้วยการไปในความสัมพันธ์โดยไม่มีเรื่องของการเงินไป He told me his dreams about ministry. เขาก็เลยคุณหนุ่มก็ได้บอกผมเกี่ยวกับความฝันของเขาที่มีในงานรับใช้ He told me his life's problems. เขาพูดแบ่งปันว่าชีวิตเขามีปัญหาอย่างไรบ้าง I asked him, okay, what do you want to do? And we had wonderful conversations. ในตลอดเรื่องในการดูแลกันผมก็คุยกันว่าคุณจะทำยังไงเรื่องนั้นเรื่องนี้จะถกกันและอธิษฐานอยู่สักกัน So in a sense, I fell into a mentoring relationship. ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยผมก็ได้เข้าไปสู่การเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงอย่างอัตโนมัติ And now he's a pastor, a
fairly large church in Sri Lanka. ตอนนี้ศิบาลหนุ่มคนนั้นเป็นศิบาลที่เป็นกิจที่ใหญ่มากใหญ่แห่งหนึ่งใน We are still friends. เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ But the mentoring relationship was at that season. ดังนั้นเขาก็เลยถูกสร้างนะครับชีวิตเขาถูกสร้างในช่วงนั้นของการเป็นพี่เลี้ยงน้องเลี้ยง So self-awareness as a mentor. Before you become a mentor, you need to know who you are. ตอนนี้เราจะมาพูดถึงนะครับการรู้จักตัวเองนะครับตัวตนแท้ของตัวเองในการเป็นพี่เลี้ยง You need to be aware of your identity in Christ. พี่เลี้ยงจะต้องนะครับตระหนักถึงว่าเราเป็นใครในพระเยซูคริสต์ You need to be aware of your giftedness set, your calling, and your role in ministry. พี่เลี้ยงยังต้องมีความตระหนักและรับรู้ถึงว่าตัวเองมีของประทานด้านใดบ้างแล้วก็มีการทรงเรียกอย่างไรและมีบทบาทอย่างไรในงานรับใช้ You need to be aware of your own limitations and weaknesses. เราจะต้องตระหนักและรับรู้ถึงความจำกัดนะครับในชีวิตของเราและความอ่อนแอในชีวิตของเราซึ่งเป็นพี่เลี้ยง And be aware of what you can actually offer an emerging young leader. แล้วเราจะต้องมีความตระหนักถึงว่าเราสามารถแนะนำหรือว่าให้สิ่งใดได้บ้างนะครับช่วยเหลือผู้ที่กำลังเป็นพี่น้องเลี้ยงหรือผู้นำที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างไร Now, and then be aware how the Holy Spirit wants you to impact the mentee's life. เราจะต้องมีความตระหนักว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับทรงปรารถนาอย่างไรที่จะได้ให้เราชีวิตของเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อน้องเลี้ยงของเรา Now, one of the things when I teach this, I try to encourage is that whatever ministry you're in, สิ่งที่ผมพยายามที่จะหนุนใจนะครับการสอนในชั้นนี้ก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในงานรับใช้นะครับแบบไหน please be encouraged to include in your ministry schedule some time for mentoring. ก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในงานรับใช้ประเภทไหนในคริสตจักรขอให้เรามีบางส่วนในชีวิตของเราที่จะได้ลงชีวิตของเรากับใครสักคนหนึ่งนะครับ That's how we're going to build future leaders. นั่นก็คือวิธีที่เราจะได้สร้างผู้นำรุ่นใหม่หรือรุ่นต่อไปนะครับซึ่งจะมารับช่วงต่อจากเรา Don't say I'm too busy. ไม่ควรมีผู้นำคนใดที่ไม่สร้างใครเลยและบอกว่าผมยุ่งเกินไปนะฮะไม่มีเวลาสร้างใคร Write that into your job description as your whatever ministry you're in. นะครับขอให้การสร้างชีวิตของใครสักคนหนึ่งต่อจากเราเนี่ยเป็นหนึ่งในนะครับตารางเวลาในการทำงานของเรา Now we'll pick up that thought a little bit later on, but I wanted to put it in here early. So some of the best practices หลักปฏิบัติที่ดีที่สุดนะครับบางประการต่อไปนี้ในการเป็นพี่เลี้ยง First, the best gift that you can give to your mentee is your own relationship with God. นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราจะให้น้องเลี้ยงได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือลักษณะความสัมพันธ์ที่ดีที่เรามีกับพระเจ้าที่เราจะมอบให้กับน้องเลี้ยง The mentee needs to see that you are an example in an intimate relationship with God. น้องเลี้ยงเนี่ยจำเป็นจะต้องเห็นได้อย่างชัดเจนในชีวิตของพี่เลี้ยงว่าพี่เลี้ยงนั้นมีชีวิตที่ติดสนิทนะสนิทสนมกับพระเจ้านะครับอย่างดี And then stay engaged in ministry. นะครับแล้วก็ชีวิตของพี่เลี้ยงนั้นจะต้องนะครับเกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนในงานรับใช้อยู่ขณะที่เราดูแลน้องเลี้ยง The best mentors are those who are continually involved in ministry and growing themselves. พี่เลี้ยงที่ดีที่สุดก็คือพี่เลี้ยงที่ยังอยู่ในงานรับใช้นะครับกำลังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็ตัวเองก็ยังกำลังเติบโตขึ้นนะครับในงานรับใช้และชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน Make yourself available to your mentee. ประการต่อไปนะครับเป็นพี่เลี้ยงที่ดีนะครับก็คือต้องมีเวลานะครับสำหรับนะครับการเป็นพี่เลี้ยง
That's where the time we need to make time for it. นั่นหมายความว่าเราจะต้องมีเวลาในการที่เราจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับใครสักคน So, highly effective mentors are competent in their own work. พี่เลี้ยงที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถนะครับที่ค่อนข้างดีนะครับในงานของพวกเขาเองคือเป็นผู้ที่ทำงานของตัวเองได้ดีอยู่แล้ว They are growing in character. พี่เลี้ยงที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นในชีวิตภายในนะครับที่ซื่อสัตย์กับพระเจ้า I say growing because they haven't finished growing yet. อาจารย์ใช้คำว่ากำลังเติบโตขึ้นเพราะว่าการเติบโตนั้นนะครับอาจจะไม่มีวันสิ้นสุด Even the Apostle Paul said, I am not yet perfect. I'm still stretching forward to reach that goal that Christ has for me. แม้แต่พระพุทธเจ้าที่ยิ่งใหญ่ก็ยังบอกว่าข้าพเจ้ายังไม่ถือว่าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังเติบโตขึ้นและกำลังมุ่งไปสู่นะครับหลักชัยที่พระคริสต์ได้ทรงประทานให้กับข้าพเจ้า Yesterday I pointed out that my father was my mentor. วันนี้นะอาจารย์ได้พูดถึงว่าคุณพ่อของอาจารย์เป็นพี่เลี้ยงของอาจารย์ And one of the things I learned to appreciate from my father was he was always growing. สิ่งที่ผมประทับใจในคุณพ่อมากนะครับก็คือว่าคุณพ่อผมเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับเสมอในทุกด้านในชีวิตของท่าน He was continuing to pursue his relationship with God. ท่านก็พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับระหว่างชีวิตของท่านกับพระเจ้า He was always changing for the better, looking to increase his skills as a pastor and also growing in the relationship with คุณพ่อ God. นั้นก็นะครับมักจะตระหนักถึงความสำคัญของการเติบโตเสมอในฝ่ายวิญญาณนะครับดังนั้นก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ทางด้านชีวิตพระคำนะครับทุกอย่างที่จะเติบโตขึ้นตลอดเวลา A highly effective mentor also shows consistent interest in the development of the mentee. ผู้พี่เลี้ยงที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับประสบความสำเร็จสูงเนี่ยก็จะแสดงถึงนะครับการสนใจเอาใจใส่อย่างต่อเนื่องในต่อการพัฒนานะครับชีวิตของน้องเลี้ยงของเขา And then make themselves available to their mentees. แล้วก็พยายามทำตัวของเขาเนี่ยนะครับให้น้องเลี้ยงเนี่ยเข้าถึงได้เสมอ And works at improving the mentoring skills. แล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อจะนำมาซึ่งการพัฒนาศักยภาพและความชำนาญของน้องเลี้ยงของเขา And is a good model and example. นะครับดำเนินชีวิตในอย่างเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีให้กับน้องเลี้ยงได้เห็น So we'll take a few minutes to get in your groups เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่ม and share with one another what you think you might have to offer to a mentee in a mentoring relationship. ก็สมมุติว่าเราเป็นพี่เลี้ยงกันละแล้วก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็คุยกันว่าเรามีอะไรนะครับที่จะมอบให้แก่น้องเลี้ยงของเราได้บ้างนะครับในฐานะที่เราเป็นพี่เลี้ยงมีอะไรที่จะมอบให้แก่น้องเลี้ยงในความสัมพันธ์ระหว่างพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงถ้าเราเป็นพี่เลี้ยงเราจะให้อะไรกับน้องเลี้ยงได้บ้าง So take a few minutes. We'll take about กลุ่มละ5 to 10 minutes to discuss this question, and then we'll hear from you. ใช้เวลา 5-10 นาทีคุยกันนะครับตาหนักมากเกือบตกเก้าอี้หลายทีแล้วเนี่ย
ก็อยู่หลายรอบ ของมินี่ครับเขาบอกว่าเขาไม่ให้พูดเยอะน้องไม่พูดไม่เยอะเท่าไหร่ไปเราเรียกใครน้องบอกเพลงอย่างเริ่มเล่นกันแล้วนะก็แบ่งกันก็ได้มันจะเป็นผู้ฟังที่ดีสมองเลยประสบการณ์อะไรนะครับอ๋อก็จะให้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาลองเป็นบทต่างๆอย่างเงี้ยเราจะลองทำให้เราทำอะไรที่เป็นเวิร์กแนะนำอย่าไม่เรียกร้องเลยให้เวลาสบายหน่อยเขาเรียกร้องเวลาจากภรรยาเหรอก็มีเวลาจันเบิร์ดต้องราคาน้องเลี้ยงเป็นคนกับกังวลใช่ไหมอยากจะรู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม็กทำรักที่จะมีไปกินหมูกระทะด้วยกันความรักกับน้องเยอะไม่เหลือให้เขาเลยอันนั้นให้มันยังไม่เหลือเลยไม่อยู่กับที่เรียนที่มันจะให้เลยก่อนหน้าเราเช่นอาจารย์แม่ที่จะไปที่ให้ที่มีตอนนี้ของเราได้มีอะไรอยู่ว่ามันผ่านเลยเราไม่ได้ไม่ออกให้อะไรก่อนก็ให้เวลาเขาแชร์เราเขาว่าเขาทำอะไรคนมีเขาเรียนเวลาให้เราแบบนี้ก็มีคนได้เราเพราะเวลาเราได้ของเขาเนี่ยมันเวลาเราทำมาก็คือเราได้ดูอย่างเลยนะมันเนื่องจากว่าบางทีเป็นคนที่เราประกาศกระแสตอนเราเป็นคนแสดงเขาเห็นอะไรชื่อเราแต่ว่าณเวลานี้เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาสิ่งที่อยากจะให้เขาเวลาแล้วก็เวลาเรียนการสอนเพราะว่าในนั้นคือเราเป็นการก็เลยไม่ได้เวลาเราให้ได้เลยตอนนี้ยังให้ได้ก็ให้ได้สัปดาห์จนเราสัปดาห์ละสองสัปดาห์เพราะว่าเขากำลังบอกว่าเราควรจะให้อะไรใช่ป่ะเราลงไปเราจะให้อะไรส่วนเนี้ยคือเราต้องเรียนเราสามารถให้เรารู้จักตัวเราไม่ต้องเรียนเพราะว่าอนาคตมีน้องเรียนจะให้อะไรกับน้องให้กรอบในทีมแรกปฏิบัติมีกี่คนปฏิบัติมีกี่คนคิดไม่ออกอีกหน้าก็ให้แบบอย่างไม่ได้ไหมอันนี้ไม่ดีก็เยอะให้แบบประสบการณ์ได้ให้เวลานี่ก็ไม่น้อยต้องให้ภรรยาก่อนนะเวลาก็อย่างน้อยเพราะว่าเอาเวลาไม่ก็ไม่ได้สนใจการเราต้อง
เจนเขาอร่อยกับน้องยังสติไม่อยู่สติไม่อยู่ช่วงนี้อ๋อจิตไม่อยู่เหรอล่องลอยไปแล้วแต่ร่างกายแล้วก็อยากได้อะไรเอาออกมาเดี๋ยวให้ได้เลยคิดไม่ออกนอกจากเรื่องเงินน้องเล็กอยากได้อะไรและโยกตัวไม่เอาเงินทองอะไรที่น้องอยากได้ที่อยากได้ในตอนนี้ที่มีอยู่ที่เป็นเรื่องของความรู้ความรักความเข้าใจในเรื่องของเจ้าการเติบโตในเรื่องการงานอยากรู้แบบเติบโตในเรื่องไหนแต่ละคนยังไงก็จะให้ในสิ่งที่เราดีเราที่เราให้เขานั่นแหละที่เรามีเราไม่สามารถให้สิ่งที่เราอยากได้ความรู้ในพระเจ้าความรักในเจ้าการเติบโตในเจ้าก็คือในสิ่งที่เราก็ไปถามนู่นมีวันโซ่ให้เขาเลี้ยงให้ผมจะมีไปหานิวอัพโซนทำไมนี่สติไม่อยู่กับตัวอีกที่ดีให้ไม่อยากให้ไม่อยากให้เขาแล้วก็เราพูดถึงสิ่งที่อยากให้นี่ว่าจะไม่การเจออยากได้อะไรอยากเยอะน้อยนะก่อนรอบข้อสอบเราอยากให้เขาแต่ว่าเราอยากได้เขาเป็นไปไม่ได้แล้วอย่างตัวเองที่สังเกตจากเราอยากให้เขาแต่ว่าภาพที่เรียนน้องเรียนอาจารย์ไม่ได้ที่เรียนน้องเรียนที่เป็นเชื่อมไหมใช่เพราะฉะนั้นอยากให้เราไปว่าเป็นเท่าไหร่สิ่งที่เขาอยากเรียนรู้จากเรารู้สึกว่าบางครั้งอยากได้จ้างว่าเราต้องขอแล้วก็เติบโตแล้วก็จะไปทำให้เขาใส่เราเชื่อมจากเราแต่เรามองว่าเนี่ยแสดงว่าเราต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนนั้นน่ะอยากจะไม่ได้รู้จักเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ชีวิตมันต้องเรามันเป็นระดับที่เรียนไปเรารู้สึกว่าถ้าน้องเรียนอยากเรียนรู้แบบนี้มันจะเกิดการเรียนรู้ที่ดีกว่าในสิ่งที่เรามีเราให้เขาอยากเรามันจะเป็นถ้าเอาไปได้ไม่ใช่ผมกลับไปคิดว่าผมจะไปถามเขาว่าจะได้อะไรกับเราเขาถูกยัดเยียดมาตั้งแต่ผู้เชื่อใหม่ใช่ไหมบางทีเราไม่ได้ถามเขาคนเขามาดึงจุดหนึ่งที่เขาเป็นทีมงานแล้วยังไม่ได้เอาอยู่แล้วที่สองก็ต้องไปทำเลยบางทีเราก็ไม่เคยถามเลยว่าเฮ้ยทีมอยากได้อะไรอยากสอนอะไรเห็นมองยังไงเราเป็นผู้นำเราอยากให้รู้จักบางครั้งเราอยากได้การเรียนเอาแล้วจะดึงแล้วบางครั้งเราคิดถึงอะไรบางครั้งเนี่ยเวลาเรามักจะคิดถึงแต่ฝ่ายเรียนตัวเราแต่บางครั้งเนี่ยอยากจะสื่อเขาไปมันจะไม่
มีเด็กได้มีใช่ไหมทีมผู้ได้มีเนี่ยเราจะซ้อมอยากให้ตอนนี้ไม่หิวข้าวแต่พยายามสอนอยู่ฝันนี่คือเวลาเราสอนเราจะทำให้อาจารย์เราถ้าเราทำให้อาจารย์ถ้าเขาไม่เอาไปเลิกกันอย่าได้ต้องสอนเขาคือสอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำที่การเป็นผู้เรียนโรงเรียนมาคิดนอกของชอบอย่างนี้เขาว่าเวลาเขาเรียนเข้าหลังนี่คือสิ่งที่ช่วยเขารู้สึกโอเคที่ดิชัยยังขอไปไหนนี่ยังด้วยไอ้ดิชัยของเสื้อดิยาทีก็แบบแต่ก็จริงถ้าความรู้สึกอยากให้เราแบบสอนจริงเราของดีพอไปเจอน้องเขาแบบบางทีเราเป็นของเขาในสิ่งที่แบบทุกวันนี้ตื่นเต้นแต่เรียนเก่งมากแต่เราไม่เคยดังเราก็อยากได้กลับมาสู่กลุ่มของเราได้นะ So what are some things that you thought you could offer a mentee in a mentoring relationship? พี่เลี้ยงทั้งหลายคุยกันแล้วท่านมีสิ่งใดที่ท่านคิดว่าท่านจะมีนะครับให้กับน้องเลี้ยงของท่านบ้างในการสร้างชีวิตของเขา Different mentors may be able to offer different things because of their gifting and their ministry journey, their ministry experience. ก็พี่เลี้ยงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้แต่ละอย่างที่แตกต่างกันไปกับน้องเลี้ยงเขาตามประสบการณ์ในการรับใช้ของเขาท่านมีสิ่งใดในน้องเลี้ยงท่านห้ามตอบว่าข้าพเจ้ามีแหวนไม่เอานะ I don't know what you said, but what do you have to offer to give to your mentee? I have a ring. Or the ring. Don't say that. No. ห้ามตอบว่าข้าพเจ้ามีแหวนการเดินไปต่อ Okay. Any thoughts? Any from your discussion? คุยกันแล้วเป็นไงฮะเรามีอะไรบ้างที่จะให้เขาอาจารย์สิทธิชัยกลุ่มของเราก็ได้สรุปโอเคครับขอบคุณครับสิทธิชัยนะครับกลุ่มของเราก็ได้คุยกันได้สรุปว่าเราจะให้อะไรกับน้องลีบ้างนะครับสิ่งสำคัญก็เราสรุปได้สั้นๆนะครับคืออันที่หนึ่งคือให้แบบชีวิตนะครับแบบชีวิตแบบอย่างของชีวิตนะครับอันดับแรกครับแล้วก็อันที่สองคือว่าการแตะชีวิตคือว่าเอาชีวิตของเราเนี่ยให้เขาเห็นถึงว่าชีวิตของเราแล้วก็ตอบข้อสักถามข้อสงสัยของเขาแล้วก็เป็นกันเองเข้ากับเขาให้ง่ายที่สุดเปิดตัวให้เยอะที่สุดนะครับขอบคุณครับ Thank you. Very good. ก็ให้แบบชีวิตกับให้ความเป็นกันเองนะครับกับเขาดีครับกลุ่มอื่นครับ Some other thoughts? อาจารย์ดาวสุริยาบริกุล สิ่งที่มีให้กับสิ่งที่อยากให้สิ่งที่อยากให้มันมีเยอะแต่สิ่งที่มีให้มันยังไม่ได้ถึงในสิ่งที่อยากให้นี่สงสัยมีเรื่องอะไรที่บ้านนะครับยังไม่ตอบคำถามอาจารย์เลย
เวลาเราเรียนนี่หนังสือเนี่ยอย่าเอาเรื่องที่บ้านมาพูดก็สิ่งที่มีให้มันมีความจำกัดอยู่เช่นเวลาองค์ความรู้นะครับหรือว่าทักษะต่างๆประสบการณ์ก็มีจำกัดนะครับที่เราจะให้นะครับถ้าบอกว่าสิ่งที่มีให้ใช่ไหมครับเวลาเราก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะให้กับน้องเลี้ยงนะครับแล้วก็แต่ว่าสิ่งที่เราอยากให้คือเราอยากให้เวลากับเขาแต่เราให้ได้ไม่เต็มที่ก็เลยแยกเป็นสองอย่างว่าสิ่งที่มีให้กับสิ่งที่อยากให้แล้วตกลงให้อะไรอ่ะ ถ้าบอกว่าเรามีให้แบบอย่างที่มีแบบอย่างให้เขาแต่เราไม่ค่อยเป็นแบบอย่างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีให้นิดหน่อยนะครับ ตกลงให้อะไรอ่ะ อาจารย์แซวว่าเรื่องภรรยาด้วยมันเป็นว่า ไม่ต้องพลาดจริงเลยครับ So ที่ฟังก็คือว่าให้เวลาแก่น้องเลี้ยงนะแต่ว่าพี่เลี้ยงรู้สึกสำนึกบาปก็คือเราควรให้แต่เราก็ไม่ได้ให้เอาเวลาไปอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหา time is a very valuable thing. คือเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก When I did my study on this in the Sri Lankan context, time was one of the major obstacles. The lack of time was one of the major obstacles to mentoring. ก็ตอนผมเป็นพี่เลี้ยงนะครับคนที่สิงการเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลานี่แหละสำคัญที่สุดกว่าทุกอย่างเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ว่ามีน้อยแต่ว่ามันจะแบ่งยังไง So what that means is that if you're going to say yes to mentoring, you might have to say no to some other things. ความหมายที่ใจกำลังจะบอกคือว่าถ้าเราตกลงนะตกปากรับคำว่าจะเลี้ยงใครเป็นพี่เลี้ยงสร้างเขาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องตัดบางอย่างออกไปจากชีวิตของเราเพื่อเราจะมีเวลาในการเลี้ยงไม่งั้นทำไม่ได้ My challenge to you is to make mentoring a priority because you're going to be ministering forward into the future. ดังนั้นคำแนะนำของอาจารย์สำหรับพวกเราคือว่าเราควรจะต้องให้การเลี้ยงดูใครสักคนเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกในชีวิตของเราถ้าเราปรารถนาอยากเพราะว่าเรากำลังจะนะครับสร้างชีวิตของคนเพื่อจะให้งานรับใช้เนี่ยเดินหน้าต่อไปได้ทำงาน One more and then we'll go for our lunch. อีกคนเดียวแล้วเราไปทานข้าวด้วยกันอาจารย์แว่นไม่เอาเรื่องพี่บ้านนะเราก็คุยกันเยอะนะฮะแต่อาจารย์นุ้ยเทศศักดิ์พูดคำเดียวใช่นะมันบอกว่าพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงน่ะถ้าเชื่อฟังก็เจริญเติบโตถ้าเขาขี้ดื้อไม่เชื่อฟังเขาก็ไม่เจริญเติบโตพวกเราก็ใช่ครับแค่นั้นน้องเลี้ยงเนี่ยต้องเชื่อฟังพี่เลี้ยงถ้าเขาไม่เชื่อฟังเขาก็ไม่เติบโตอาจารย์ก็ถามว่าเราเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเราจะให้อะไรแก่น้องเลี้ยงได้บ้างอาจารย์ตอบว่าน้องเลี้ยงเนี่ยถ้าเขาไม่เชื่อฟังเราเขาก็ไม่เติบโตใช่อาจารย์ไม่ตอบคำถามอาจารย์ตอบคำถามเลยว่าเป็นเราจะให้อะไรแก่น้องเลี้ยงได้บ้างคำแรกที่อาจารย์เขาก็พูดเหมือนกันเวลาผมก็พูดว่าใช่ก็เหมือนกับอาจารย์ดับช่วยhe said the same thing time ถ้าเขายืนขึ้นบอกว่าเวลาอย่างนี้ผมก็จะจบเลยจะเข้าใจเลยใช่ไหมใช่ So what did he say? He said time Because it sounded like poetry to me. คือฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับบทกวีเลยอ่ะใส่เลยงั้นก็โอลาโนก่อนครับคือเวลาเขาฟังภาษาไทยด้วยภาษาเรานี่มันมีโทตรีจักรวาลอาจารย์ฟังแล้วเหมือนกับฟังอาขยานเลยฟังกลอนบทกลอนว่าพ
เสียงมันไพเราะมาก very good เขาบอกว่าภาษาไทยนี่ไพเราะมากเลยนะมีขึ้นลงนะขึ้นลง Okay, let's take a lunch break. อาจารย์บอกว่าฟังต่อไปคงเวียนหัวแน่เลยอย่างเช่นไปทานข้าวกันเถอะนะ And mentor each other over lunch. แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปนะประกาศนิดเดียวนะครับและอาจารย์เบื่อคือว่าผมมีประกาศคือว่านะเราจะเนื่องจากองค์การบสทเนี่ยสนใจการเปิดโบสถ์ตั้งคริสตจักรเพื่อเราจะได้เป็นผู้นำในการตั้งคริสตจักรให้เยอะๆนะครับหรือเราจะรอนักเรียนที่จบ4 ปีแล้วไปตั้งคริสตจักรมันช้าไม่ทันเราจะออกแบบภาษาอังกฤษเรียกว่า School of Church Planting เนี่ยเราจะทางองค์การเนี่ยจะมีการจัดหลักสูตรนะครับเรื่องของการเรียนการสอนแบบให้ฆราวาสเรียนดังนั้นภาคไหนของบสทเนี่ยที่สนใจในการเปิดกลุ่มเซลล์เปิดจุดงานใหม่นะครับมีคนไม่กี่คนเนี่ยแต่ว่าเราคนไม่พอเรามีฆราวาสซึ่งมีใจร้อนรนในการอยากไปประกาศอยากเป็นคนเริ่มบุกเบิกเนี่ยรอนักสามีไม่ไหวเพราะเรียนนานเราก็จะเอาฆราวาสซึ่งทำงานอยู่แล้วมีใจอยู่แล้วเนี่ยไปอบรมเขาถึงที่เลยเราจะเดินทางไปอบรมถึงที่แล้วก็ให้เขารู้จักวิธีการแบ่งปันพระคัมภีร์วิธีการนำกลุ่มวิธีการให้คำปรึกษาพื้นฐานวิธีการบริหารที่จักนิดนึงนะไม่เยอะแต่เป็นแบบนะ practical ที่ฝรั่งบอกคือเอาไปใช้การได้นะไม่ซับซ้อนแต่มีประโยชน์เราจะไปสอนนะครับ เพื่อว่าพี่น้องจะได้ขยายงานไปเรื่อยๆเลยนะถือว่าบ้านใครจะเปิดเซลล์คนนี้มีหน่วยก้านดีนะเราก็จะไปอบรมคนเหล่านี้ดังนั้นเราเข้าใจว่าเชื่อว่าภาคเหนือภาคอีสานแต่ละภาคเนี่ยมีคนประเภทนี้อยู่เยอะนะเริ่มโดยนะครับคารวะเนี่ยมีเยอะดังนั้นเราอยากจะไปเสริมสร้างคารวะแบบนี้ด้วยการจัดหลักสูตรที่เราฝ่ายพระนามผู้นำจัดแล้ววันนี้ภาคไหนเดี๋ยวต้องทำงานกับประธานภาคแต่เนื่องจากสบหลายคนอยู่นี่จึงบอกให้ท่านทราบว่าถ้าท่านมีคารวะที่อยากรับการเสริมสร้างนะครับท่านก็แจ้งไปให้ภาคของท่านได้ทราบแล้วก็แจ้งมาทางองค์การและถ้าหากว่ามีคนเยอะนะครับพอสมควรแล้วเราจะไปอบรมนะครับอบรมไม่นานแล้วจากนั้นเราก็จะไปอีกเราจะไปอีกเพื่อจะให้เกิดจุดงานใหม่ๆขึ้นนะเพราะองค์การเรียนผมดูแล้วก็คือมักจะเริ่มจากการเปิดเซลล์ตามบ้านไม่ว่าจะเปิดเซลล์ตามบ้านโดยใช้อาจารย์ไปเปิดเองหรือใช้คารวะไปเปิดเองนะก็ได้แต่ตอนนี้ถ้าเรามีคารวะที่ร้อนรนไปเปิดอยู่แล้วเนี่ยเราจะเสริมสร้างคารวะอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยเชิญมาเรียนอย่างนี้ไม่เอานะครับคนที่ไม่อยู่ในงานเราไม่เอาไม่ต้องเข้าตรงนี้แต่คนที่อยู่ในงานแล้วมีใจนะครับนะเราจะไปเสริมสร้างคนเหล่านี้ดังนั้นแล้วเราเชื่อว่าแต่ละภาคจะมีแบบนี้แล้วก็ทางองค์การเราก็จะไปนะครับแล้วก็ลงไปสอนถ้าใกล้ๆหนองคายเราไปหนองคายถ้าใกล้ขอนแก่นเราไปขอนแก่นนะครับแล้วก็ที่ไหนก็ได้เราจะไปหมดเลยเพื่อจะทำให้เร่งการประกาศการสร้างคริสตจักรให้มันเยอะขึ้นนะครับดังนั้นผมเคยบอกแล้วว่าเราอยากจะมีสัก100จุดงานนะครับศูนย์รวมทั้งคริสตจักรด้วยภายในปี 2020นะถ้าเราไม่ได้พยายามสร้างสถิติแต่เราก็พยายามมีเป้าหมายบ้างนะครับเพื่อจะไปให้ถึงฉะนั้นเชื่อว่าองค์การเราจะเข้มแข็งขึ้นแล้วก็มีจุดงานใหม่เพิ่มขึ้นเราต้องใช้คารวะนะครับในการที่เขาจะทำงานจะอบรมก็เรียกว่าอันนี้ก็คืออยากฝากให้กับพวกเราแล้วก็ไอสบทั้งหลายคิดถึงจุดงานใหม่ๆนะเดี๋ยวเราจะส่งคนไปเสริมสร้างเขาอาจารย์เจี๊ยบเพิ่งจะไปสอนเป็นวิชาแรกนี่ครับนี่อาจารย์เจี๊ยบโต้มือให้อาจารย์เจี๊ยบก่อนเนี่ยอาจารย์เจี๊ยบจะสอนเรื่องวิชาสำรวจพระคัมภีร์เนื่องจากคารวะไม่มีความรู้ไม่มั่นใจอาจารย์เจี๊ยบก็ไปสอนสำรวจปีแบบฉบับคารวะว่าเป็นยังไงบ้างนะพอเรามีความรู้เราก็จะมีความมั่นใจขึ้นและทำได้ดีขึ้นแต่ไม่ใช่มีสอบทำรายงานจะไม่มีแต่พอเราเรียนไปแล้วพระเจ้าเรียกเรารู้จักเต็มเวลาก็มาเรียนที่นี่ห้ามไปเรียนที่อื่นมาเรียนที่นี่อาจารย์มีประกาศอีกนิดเดียวนะครับ